Engineering ในนามคณะกรรมการจัดงานหัวข้อมาตรฐานปั๊มความร้อนฉลาดประสิทธิภาพสูงเบอร์ 5คุณวิริชัยนะครับเรียนดร.อุปชัยสนิทใจท่านสารัตน์นะผู้อำนวยการกองส่งเสริมการรับพลังงานผมก็รู้สึกยินดีนะครับและตื่นเต้นนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ได้รับเกียรตินะครับมาเปิดงานสัมมนาในหัวข้อมาตรฐานปั๊มความร้อนฉลาดประสิทธิภาพเบอร์ 5กับการออกแบบกำหนดสภาวะการใช้งานอย่างไรไม่ให้หลุดนะครับก็ในนามของคณะผู้จัดงานนะครับก็ขอกราบต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ disruptive technology ต่างๆที่เข้ามาการส่งเสริมการใช้นวัตกรรมหรือแม้กระทั่งเรื่องสมาร์ทต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทเทคโนโลยีสมาร์ทเอเนจีสมาร์ทแฟคทอรี่อะไรก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกบรรจุในมาตรการในแผนพลังงานที่กำลังจะปรับปรุงนะครับดังนั้นด้วยเป้าหมายของแผนเราก็พยายามจะคงเป้าหมายให้ได้ตามเดิมก็คืออยากจะให้มีการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานได้อย่างน้อยก็130นะฮะในมุมของตัว energy intensity ที่เป็นค่าหรือว่า indicator ที่เราใช้ในการวัดประสิทธิภาพพลังงานของประเทศก็คือการใช้พลังงานต่อ GDP นะครับก็ปลายแผนเราคิดว่าอยากให้มีการเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างน้อยก็ 30% จากที่เป็นปีฐานที่เราตั้งไว้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการทั่วไปที่ขออนุญาตเรียนในส่วนแรกนะครับส่วนในส่วนของอุปกรณ์ฮีทปั๊มเองนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าการส่งเสริมอุปกรณ์ประหยัดพลังงานหรืออุปกรณ์คุณภาพสูงเนี่ยเราก็ดำเนินการมาโดยกระบวนการศึกษาก็ใช้นะครับนะ20-80อย่างเงี้ยเงินไปซื้อร้านนึงให้มาเป็นเงี้ย200,000นะแล้วเราจะเป็นไงในฐานะที่เป็นคนออกแบบเนี่ยนะออกแบบอาคารให้ประหยัดพลังงานเนี่ยถ้าเอาฮีทปั๊มไปติดแล้วเป็นไงครับมันประหยัดค่าไฟยังไงมันประหยัดค่าอะไรครับค่าเชื้อเพลิงยังไงหรือถ้าในอุตสาหกรรมมันประหยัดยังไงทำไมต้องเอาตัวประสิทธิภาพมันดีๆนะครับนะเมื่อกี้ท่านผอ.สารัตน์ก็พูดว่า COP เท่ากับ3 ถึง 4มันหมายความว่ายังไงนั่งเงียบเลยมีไหมทางวิศวกรรมไม่มีแต่ที่ไม่ใช่วิศวกรรมยังมีอะไรเพราะผมบอกให้คิดตรงข้ามตลอดทุกอย่างมีหินหยาบผมทำทั้งความร้อนความเย็นเป็นอยู่ตรงกลางได้เราพูดถึงหลายจากที่สูงสู่ที่ต่ำมีธรรมชาติน้ำไฟฟ้าความร้อนหลายจากที่ร้อนมากเงินครับไหลจากที่ดอกเบี้ยต่ำไปหาดอกเบี้ยสูงนั่นเรื่องจริงนะไปดูดิใครมีดอกเบี้ยสูงๆแล้วเงินวิ่งไปหาเลยนะเห็นไหมตอนนี้อเมริกาเป็นไงครับส่งเงินกลับไปบ้านเขาเนี่ยเป็นไงบ้านเราเดือดร้อนหมดเลยนะฝรั่งเอาเงินนี่แหละมันเป็นไงชัวร์แล้วผมซื้อของดีนะเมื่อก่อนไม่มีอะไรครับฉลาดเนี่ยชักงงเซลล์ไปขายบอกของผมดีผมทดสอบคอนดิชันนั้นคอนดิชันนี้อันมาแข่งบนสนามเดียวกันนะแล้วเวลามาแข่งบนสนามเดียวกันก็คือแปลว่าเป็นไงครับผมใส่ไฟไปเท่าไหร่แล้วผมได้พลังงานในน้ำร้อนเท่าไหร่เวลามาแข่งนะครับการทำมาตรฐานนะครับการทดสอบนะครับเรื่องของตัวประสิทธิภาพของปั๊มความร้อนนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับนะในหลักการนะครับนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับนะที่นั่งฟังด้วยความตั้งใจตรงไหนพูดเร็วไปก็หลังไมค์ได้นะครับนะขอบคุณครับ
รื่องของทดสอบบริษัท J7 ได้มาอย่างไรนะครับวันนี้ท่านอาจจะได้รับศัพท์คำใหม่ไปอีกคำหนึ่งปกติเราพูด COP โดยทั่วๆไปแต่วันนี้เรามีคำว่า COP tapping นะครับtapping กับ COP ธรรมดาปกติไม่เหมือนกันนะครับพวกเราก็รู้สึกขอบคุณมากที่ได้พูดได้ฟังได้ความคิดเห็นจากท่านผู้ใหญ่นะฮะท่านวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะที่มาร่วมงานให้เกียรติ J7 เป็นอย่างยิ่งที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะฮะบริษัท J7 เองเนี่ยเราทำระบบน้ำร้อนมาเป็นเวลา21 ปีนะครับก็มุ่งมั่นในเรื่องของการทำธุรกิจแบบตรงไปตรงมาซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับเราไม่เคยมีปัญหาแล้วก็ตั้งใจพัฒนาให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นในเมืองไทยนะครับปั๊มความร้อนก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราพยายามบุกเบิกนะครับแล้วก็ชักชวนเพื่อนร่วมอาชีพนะฮะที่จำหน่ายที่ปั๊มด้วยกันนะครับให้รณรงค์ทำเรื่องมาตรฐานกันขึ้นมารณรงค์เรื่องความปลอดภัยเรื่องการใช้พีปั๊มนะครับเพื่อให้ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เราก้าวนำยุคกว่าเพื่อนบ้านในอาเซียนทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยJ7 ไม่เคยจัดสัมมนาอย่างเป็นทางการแบบใหญ่ๆบนเวทีใหญ่ๆและเฉพาะกลุ่มแบบนี้เลยนะครับต้องเรียนให้ท่านทราบครั้งนี้เนี่ยเราก็เรียกว่าอยากจะจัดสักครั้งหนึ่งบอกว่าขอเชิญเฉพาะกลุ่มพวกแบบแล้วก็ CM เพื่อคุยกันได้อย่างเปิดใจแล้วก็รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ปัญหาที่พวกเราติดค้างหรือหลุดหรือจะไปพัฒนางานต่อเนื่องที่ดีขึ้นนะฮะก็ขอขอบคุณเลยเพราะว่าทุกท่านที่ลงทะเบียนมาเนี่ยผมเข้าใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าหลายท่านเนี่ยติดภารกิจนะฮะติดภารกิจในเรื่องของการคุมงานออกแบบนะครับกว่าจะได้พวกท่านจำนวน100 กว่าท่านมาเนี่ยผมถือว่าเป็นเกียรติกับบริษัทเราอย่างสูงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณครับนะครับแล้วมีสิ่งใดอะไรที่จะให้รายรับใช้ก็ยินดีนะครับ